1, 2, 3, come on. Come on, come on. Come on, come on. ตอนนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ขับรถมาดูสถานที่อ้อยกอบขับรถมาดูสถานที่ที่เขาแคมปิ้งเขาจัดงานคอนเสิร์ตนะคะในซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์3 เดือนนี้นะคะขับรถมาดูว่ามันเป็นไงพื้นที่กว้างมากบรรจุได้เกือบ40,000 คนบอกแต่ทุกคนจะมาเพราะว่าคอนเสิร์ตจะยิ่งใหญ่มากแต่ปีนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขายังจะจัดคอนเสิร์ตอยู่หรือเปล่าเพราะมันเป็นช่วงโควิดแต่ถ้ารัฐบาลเขาไม่ประกาศยกเลิกเขาก็ยังจะมีคอนเสิร์ตมีมหกรรมอะไรให้ดูกันในช่วงซัมเมอร์ก็รอดูว่ารัฐบาลเขาจะประกาศยกเลิกหรือเปล่าแต่ที่เขาดูมาแคมปิ้งแป๊บนึงนี่อันนี้คือแคมปิ้งนะอันนี้คือที่เขาแคมปิ้งเนาะนู่นเห็นไหมตรงนู้นอะรถบ้านสำหรับเช่านะตรงนู้นจะเป็นรถบ้านสำหรับเช่านะตรงที่เขาแคมปิ้งกันนู่นรถบ้านสำหรับเช่านี่คนเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ยเพราะมันเริ่มร้อนแล้วไงจะเข้าซัมเมอร์แล้วใส่แค่เสื้อแจ็คเก็ตตัวเดียวก็ได้แล้วเนี่ยรถเขามาเยอะแล้วเข้ามาดูสถานที่เหมือนกันขอแต่อย่าให้รัฐบาลเขาประกาศยกเลิกก็แล้วกันเรามาถึงแล้วนะคะเราก็จะเดินนิดหน่อยเดินดูรอบๆคนก็เริ่มเยอะแล้วคนเขาก็ขับรถมาดูเหมือนกันโอ้ยใส่รองเท้ามาผิดใส่รองเท้าส้นสูงมา ตอนแรกยังอยู่ในเมืองอยู่เลยตอนนี้ออกมานอกเมืองแล้วAnd if someone they take swimming suit, then it's different with other people because other people they have like naked. ใครมาที่นี่ก็บอกว่าต้องแก้ผ้านะถ้าไม่แก้ผ้า เป็นคนที่แปลกแยกจากคนอื่น ไม่เคยพบเจอ
ร์ทุกคนเป็นหมื่นคนจะมาอยู่ตรงนี้นะคะมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มานอนแคมปิ้งครับแคมปิ้งไม่บอกมันจะพามาcook food and wait a little bit I'll check one job fish, right? Like they fly down underwater to take. ตอนนี้เรามาฮันนีมูนกันนะฮันนีมูนมาฮันนีมูนยังใส่บัตรทำงานมาอยู่เอาออกโดนไล่ออกจากงานยังใส่บัตรหนีงานมานี่หว่าตอนนี้เราอยู่บนอารุสลออารุสลออารุสลอเขาว่าตอนนี้เราอยู่อารุสลอนะคะอารุสลอแคมปิ้งโอเคอารุสลอแคมปิ้งนะคะตอนนี้เราอยู่อารุสลอแคมปิ้งโอ้ยหน้าไม่พูดเลยนะตอนนี้เราอยู่อารุสลอแคมปิ้งนะคะเรามาเหมือนกับคล้ายๆมาดูนะคะช่วงซัมเมอร์นะคะคนที่นี่เขามาที่นี่กันนะคะมาแคมปิ้งนะคะมาแคมปิ้งนะคะเพราะว่าแคมปิ้งมีคอนเสิร์ตมีโฮลเยอะแยะมากมายแต่รอแค่รัฐบาลนะคะถ้ารัฐบาลสั่งปิดก็ปิด ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ stay at home นะคะ อากาศดีมากขอบอกมันเริ่มเข้าซัมเมอร์แล้วไงไม่ต้องใส่อะไรแล้วแค่ใส่เสื้อตัวเดียวแจ็คเก็ตตัวเดียวหรือก็คือไม่ต้องไอ้นั่นแล้วไม่ร้อนไม่หนาวแล้วร้อนแล้วเย่ๆ Be careful
แฟนไม่บอกนะคะว่าจะมาที่นี่ ใส่ส้นสูงมาหาอายคนชิบหายเลยมาทะเลสาบใส่ส้นสูงเดิน หาไม่บอกว่าจะพามา What now is No you cannot play game it is summer already summer you know summer already it's good weather you cannot be stay home not stay at home oh it's dark quack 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 you see everyone you go out I know you're joking You keep off. because you never to do that in summer I know that